คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณลองเซิร์ชรูปเกี่ยวกับการปฏิวัติ2475คุณจะไม่เจอรูปผู้หญิงซึ่งมันต่างกับการปฏิวัติฝรั่งเศสที่ยังมีรูปผู้หญิงอยู่หรือปฏิวัติอเมริกาก็ยังมีรูปผู้หญิงอยู่เนี่ยมันเลยทำให้เราสงสัยว่าแล้วผู้หญิงไทยอยู่ตรงไหนของการปฏิวัติ2475กันแน่นะเราก็ได้เจอกับหนังสือเล่มนี้ที่คนเขียนเล่าให้เราฟังว่าจริงๆแล้วในบริษัทไทยมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่มีอิทธิพลกับการปฏิวัติ2475มากๆซึ่งพวกเธอก็คือเมียคณาราษฎรมันก็มีการนินทาว่าเนี่ยจอมพลป.กลัวเมียจอมพลป.ก็มีอำนาจมากมีบทบาทสำคัญทางการเมืองสูงและถ้าผู้หญิงละเอียดเองก็มีบทบาททางการเมืองสูงเช่นเดียวกันการที่2คนนี้จะต้องมาบ้านแตกกันเนี่ยมันจะส่งผลต่อประเทศชาติได้ฉันจะต้องกำจัดปัญหาเหล่านี้ซะด้วยการที่สังหารนางเมียน้อยหน้ามันมีซีนเด็ดก็คือว่าทุกครั้งที่มาเจอสามีในกรงขังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนกลับบ้านเนี่ยเธอก็จะกราบเท้าสามีสวัสดีคุณอยู่กับโลคอลี่และนี่คือรายการ Local Talk and Tell สวัสดีครับชื่อชานันท์ยอดหงส์ครับเขียนหนังสือเรื่องหลังบ้านคณะราษฎรครับผมพอดีได้ไปดูละครเวทีเรื่องเพลงรัก2475ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าความจริงผู้หญิงเนี่ยก็มีบทบาทเหมือนกันนะในช่วงของการปฏิวัติ2475ถึง2500เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีความพลิกผันทางการเมืองมากแล้วจากแม่บ้านเองเนี่ยก็ต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองพอศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มพบว่าคนที่มีบทบาทมากๆจริงๆเนี่ยก็คือละเอียดพิบูลสงครามภรรยาของจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยก็กลายเป็นว่าในช่วงเวลาของการปฏิวัติ25ปีก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทได้สร้างมรดกอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคณะราษฎรมีบทบาทในเรื่องของการนำผู้หญิงภรรยาข้าราชการภรรยานักการเมืองเนี่ยหรือว่าผู้หญิงปัญญาชนในช่วงเวลานั้นเนี่ยออกมาในพื้นที่สาธารณะเพื่อมีบทบาทร่วมกับรัฐะในเวลานั้นนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยจอมพลป.เองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มียศมากเป็นข้าราชการทหารชั้นผู้น้อยอยู่ก็ไปเรียนไปฝึกหัดอยู่ที่นู่นพอดีแล้วก็โรงเรียนของที่ละเอียดทำงานอยู่และเรียนด้วยเนี่ยใกล้กับค่ายทหารของจอมพลป.ก็เลยเจอกันตอนเช้าก็ถ้าผู้หญิงละเอียดก็ไปเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้ไปแล้วก็ต้องสวนทางกับบรรดาทหารที่ออกมาวิ่งออกมาตอนเช้าครับออกกำลังกายก็เลยเจอกันแล้วจอมพลป.ก็จีบก็แอลเอิญกันไปว่าแบบน้องจ้าหยุดคุยกับพี่ก่อนประมาณนี้แล้วเธอก็เหมือนแบบใครมาจีบอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจอมพลป.ก็แกล้งเอาแขนยื่นออกมากั้นไว้ไม่ให้ไปอะไรเงี้ยนางก็เลยลอดแขนแล้วก็บอกเดี๋ยวชกเลยมีเหมือนแบบเหมือนละครไทยละครวิทยุเนาะมีพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างนี้ใส่กันมีความเป็นพรหมลิขิตนิดนึงคือจอมพลป.ก็เขียนจดหมายไปหาคุณละเอียดแต่คุณละเอียดเขาอ้างว่าเขาไม่อ่านนะเขาให้พ่ออ่านก็มีความเหนียมอายมีความเขินอายบ้างแล้วก็สุดท้ายจอมพลป.ก็มาสู่ขอตามประเพณีเรื่องราวไปแล้วก็ตกแต่งกันแล้วก็ละเอียดก็ด้วยความที่สามีเป็นทหารที่จะต้องแบบเดินทางไปอยู่รับราชการตามจังหวัดต่างๆเธอก็ออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปเป็นแม่บ้านนะครับจนกระทั่งเมื่อจอมพลป.ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นแปลกขีตสังฆาอยู่เลยยังไม่ได้มียศเป็นจอมพลหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาก็ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสละเอียดก็เลยกลับมาเป็นผู้ช่วยสอนเป็นอาจารย์เหมือนเดิมที่โรงเรียนที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็พอเมื่อจอมพลป.เนี่ยกับสยามตอนนั้นเนี่ยซึ่งตอนนั้นที่เขาไปเรียนที่ฝรั่งเศสนะครับเขาก็เริ่มวางแผนที่จะก่อการปฏิวัติแล้วเริ่มมีขบวนการแล้วในตอนนั้นเมื่อกลับมาก็ละเอียดก็ลาออกจากโรงเรียนมาเป็นแม่บ้านเหมือนเดิมคือมีภรรยาคณะราษฎรเนี่ยสมาชิกคณะราษฎรไม่กี่คนนะครับที่ทราบว่าสามีจะปฏิวัติคนที่ทราบเนี่ยต่อให้ทราบเนี่ยก็จะทราบประมาณ1วันหรือ2วันก่อนปฏิวัติหรือว่าตอนเช้าในช่วงก่อนย่ำรุ่งเนี่ยไปปฏิวัติเนี่ยเธอถึงจะรู้เรื่องบางคนก็โกหกบางคนก็เป็นที่ปรึกษาหารือไปถ้าผู้หญิงละเอียดเนี่ยคือเธอเองละแคะละคายบ้างเพราะเห็นสามีเพื่อนมาทหารมารับพาไปประชุมนอกบ้านบ้างแล้วก็มีเพื่อนทหารที่สนิทกันเนี่ยก็มาค้างที่บ้านเป็นเวลาหลายเดือนทั้งที่มันผิดกฎไงว่าคุณจะไม่สามารถออกนอกค่ายไปแล้วก็ไม่ปฏิบัติหน้าที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มคิดว่าสามีน่าจะคิดก่อการอะไรที่มันใหญ่มากๆแน่ๆเพราะมีการประชุมการเห็นค่าใช้จ่าย
ค่าน้ำในการรับเลี้ยงแขกหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มระแคะระคายบ้างเหมือนกันเนื่องจากว่าหน้าที่ของภรรยาในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ต้องต้อนรับแขกสามีเลี้ยงดูปูเสือทำอาหารอะไรไปก็เลยทำให้เริ่มระแคะระคายบ้างจนกระทั่งมารู้อีกทีก็ตอนเช้าไม่มีข่าวจากวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพูดถึงเรื่องชนชั้นกระดุมพีเนี่ยจะเริ่มต้นจากสมัยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยที่อาสยามมีทำสนธิสัญญาเบลลิงทำให้รูปแบบการผลิตจากเกษตรยังชีพหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเริ่มมีอาชีพใหม่ๆเข้ามามีการเปิดเสรีในเรื่องของการตลาดขึ้นเกิดอาชีพมากมายแล้วรวมไปถึงการเสื่อมถอยของระบบไพร่มูลนายด้วยเนี่ยคนก็ไม่ได้อยากเป็นไพร่แล้วเขาก็อยากจะเป็นฟรีแมนนะครับก็เกิดเสรีชนมากขึ้นเป็นอาชีพที่อยู่เป็นชนชั้นที่อยู่ระหว่างชนชั้นไพร่กับชนชั้นเจ้าก็เป็นชนชั้นกระดุมพีแล้วก็คนพวกนี้ก็เรียนหนังสือเป็นฟรีแมนแล้วนะครับเขาก็ประกอบอาชีพอิสระอาชีพของเขาเองมีรายได้เป็นของตัวเองแล้วก็เรียนหนังสือหนังหาไปตามโรงเรียนที่เกิดขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เลยมีความคิดอ่านสมัยใหม่ด้วยมีความเชื่อเรื่องผัวเดียวเมียเดียวด้วยอะไรด้วยเหล่านี้ไปมันเลยประกอบสร้างทำให้เขาเชื่อเรื่องโรแมนติกเลิฟที่เป็นคู่ชีวิตเป็นพาร์ทเนอร์ซึ่งกันและกันระหว่างสามีภรรยาแล้วก็กระดุมพีเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เจ้าที่จะมีบริวารคอยรับใช้ติดสอยห้อยตามเยอะแยะเขาก็เลยจะต้องแบ่งกันกลายเป็นครอบครัวเดี่ยวที่ผัวหาเมียคอนไปนะผัวก็ไปทำงานนอกบ้านไปหาเงินรายได้เข้ามาเมียก็ทำงานบ้านเลี้ยงลูกดูแลสามีเมื่อกลับมาแบบนี้เป็นการแบ่งหน้าที่ซึ่งกันและกันไปนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการเหมือนแบบมันสอดคล้องกับความเชื่อสมัยใหม่แบบวิถีปฏิบัติสมัยใหม่แบบโมโนกามีผัวเดียวเมียเดียวด้วยแล้วมันก็สอดคล้องกับรูปแบบการผลิตในครัวเรือนในครอบครัวด้วยครับก็คือครอบครัวของคุณละเอียดเนี่ยก็คือจะเป็นมีความแบบผัวเดียวเมียเดียวเนาะแล้วมันแบบมีความเป็นแบบผัวเดียวเมียเดียวจริงๆใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นรูปแบบที่พอสำนึกของผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยมันเข้ามาในช่วงเวลานั้นอย่างเข้มข้นนะครับก็คือข้าราชการชายหลายคนเนี่ยก็พยายามจะสมาทานสิ่งเหล่านี้อยู่เพียงแต่เลี่ยงบาลีว่าฉันก็จะมีภรรยาเดียวด้วยการจดทะเบียนสมรสเป็นภรรยาคนเดียวด้วยแล้วก็หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเองเนี่ยมันก็มีกฎหมายว่าจะสามารถจดทะเบียนสมรสได้เพียงแค่กับภรรยาได้1คนเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่สามารถจดได้หลายคนเขาก็เลยบางคนนะครับก็จะมีภรรยาหลายคนที่มีเพียงแค่คนเดียวเป็นภรรยาคู่ชีวิตหลักที่จดทะเบียนสมรสพาออกหน้าออกตาพาออกสู่สังคมส่วนจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยไปก็จะเป็นเหมือนแบบภรรยาลับๆไม่ได้เป็นภรรยาตามกฎหมายเป็นอย่างนั้นไปแล้วกรณีของครอบครัวพิบูลสงครามนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณจอมพลป.ใช่ไหมเขาก็แพรวๆระดับหนึ่งนะพอจอมพลป.มีกรมประชาสัมพันธ์มีวงสุนทราภรณ์อะไรเหล่านี้ไปเนี่ยก็ไปเอาหญิงสาวคนนึงมาเป็นกิ๊กเป็นแฟนไปก็มีด้วยหรืออะไรอย่างนี้ไปนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับคือเธอก็เป็นนักร้องเพลงที่สวยแล้วก็ดังแล้วก็มากิ๊กกักกับจอมพลป.ในตอนนั้นแล้วก็มันก็น่าจะมีข่าวผมคิดว่ามันจะมีข่าวแต่ว่าแอบคุยกันซุบซิบกันแล้วมันก็เลยมันแดงขึ้นมาเมื่อเป็นคดีเมื่อนักร้องสาวท่านนั้นเนี่ยโดนรอบฆ่าแล้วก็สืบสาวราวเรื่องไปเนี่ยปรากฏว่าคนจ้างเนี่ยจากในคดีความที่อ่านนะครับตามศาลเขาว่าไปเนี่ยก็คือคนจ้างเนี่ยคนที่ฆ่าเนี่ยเป็นลูกน้องของเพื่อนละเอียดพิบูลสงครามก็คือเพื่อนละเอียดพิบูลสงครามเนี่ยก็คือเหมือนแบบเป็นเมียคณะราษฎรด้วยกันนี่แหละเป็นเพื่อนสาวคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ละเอียดก็มาบ่นว่าเนี่ยสามีนอกใจหรืออะไรอย่างนี้ไงเธอก็คิดว่าเนี่ยถ้าฉันจะช่วยจอมพลป.ก็มีอำนาจมากมีบทบาทสำคัญทางการเมืองสูงขนาดนี้แล้วถ้าผู้หญิงละเอียดเองก็มีบทบาททางการเมืองสูงเช่นเดียวกันการที่2คนนี้จะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งแตกกันบ้านแตกกันเนี่ยมันจะส่งผลต่อประเทศชาติได้ฉันจะต้องกำจัดปัญหาเหล่านี้ซะด้วยการที่สังหารนางเมียน้อยนั่นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวพอสืบสาวไปหรือด้วยชั้นศาลเนี่ยศาลก็ไม่ได้ไปถึงละเอียดพิบูลสงครามแล้วก็ไม่ได้ไปถึงเพื่อนละเอียดพิบูลสงครามด้วยกลายเป็นว่าคนนี้เป็นคนฆ่าจ้างวานฆ่าเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับบรรดาภรรยาคณะราษฎรไปก็มีเคสที่ประหลาดเหมือนกันในกรณีนี้แล้วก็มีคนหนึ่งก็คือพอต่อมาเนี่ยเมื่อมีการประกวดนางสาวสยามนะครับจอมพลป.ก็ไปรับไปได้เป็นแฟนเมียน้อยอะไรเมียน้อยกับคุณคนึงนิดซึ่งเป็นผู้ประกวดนางสาวสยามที่สวยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจอมพลป.เขาก็ให้สัมภาษณ์นะคือมันก็คงมีข่าวซุบซิบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในช่วงนั้นนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์จอมพลป.ก็บอกว่า
ไป เป็น ด้วย เพื่อนที่มีลูก เพื่อนที่มีลูก เป็นเพื่อนที่มีลูก เป็นเพื่อนกันมันก็ดีอยู่แล้วว่า ดิ กฎเดียวเมียเดียวเนี่ยถ้าเป็นกฎหมายมันคือความซีวิไลซ์ของประเทศนะครับ อืม เขาก็เลยต้องทำขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนว่าชนชั้นนำระบอบใหม่จะไม่เป็นผัวเดียวหลายเมียเหมือนชนชั้นนำระบอบเก่า ที่จะมีเมียทาสมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเป็นผัวเดียวเมียเดียวที่มีกฎหมายชัดเจนเนี่ยมันเท่ากับว่าเป็นการเชิดชูผู้หญิงท่านผู้หญิงละเอียดเองเนี่ยก็พยายามเคลื่อนไหวในเรื่องกฎหมายเช่นเดียวกันในเรื่องของกฎหมายนอกจากผัวเดียวเมียเดียวที่เธอเคลื่อนไหวแล้วยังมีเรื่องของกฎหมายเรื่องสินสอดทองมั่นเรื่องของการหย่าร้างหรือว่าเข้าไปพิจารณากฎหมายว่าแก้ไขกฎหมายให้ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชายมากขึ้นในเรื่องแบบทรัพย์สินบริพลต่างๆตั้งแต่ในช่วงสมรสแล้วก็หลังจากหย่าแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเธอก็สังเกตว่าด้วยความที่เธอก็เดินทางไปหลายจังหวัดแล้วก็เห็นเพื่อนภรรยาหลายคนที่สามีก็บางครั้งก็ทุบตีกดขี่บ้างอะไรบ้างเหล่านี้ไปในก็สังคมชายเป็นใหญ่นะครับก็เธอก็เห็นว่าเธอคิดว่าจะต้องจัดการอะไรบางอย่างแล้วหนึ่งกฎหมายที่เป็นพื้นฐานของรัฐเลยที่คนจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายได้รับการคุ้มครองเนี่ยนะครับก็เธอก็เลยจัดการเรื่องกฎหมายไปด้วยส่วนหนึ่งนอกจากกฎหมายครอบครัวแล้วเนี่ยเธอก็ไปพยายามแก้กฎหมายให้ผู้หญิงได้รับราชการในบางตำแหน่งในบางบทบาทอย่างเช่นตุลาการอะไรเหล่านี้ไปด้วยก็แก้กฎหมายด้วยขณะเดียวกันเธอก็สร้างสโมสรสำนักวัฒนธรรมฝ่ายหญิงด้วยเพื่อที่จะเอาบรรดาภรรยาข้าราษฎรด้วยภรรยาข้าราชการภรรยานักการเมืองหรือว่าผู้หญิงนักธุรกิจปัญญาชนเหล่านี้เนี่ยมาร่วมกันเคลื่อนไหวให้ผู้หญิงมีสิทธิเท่าเทียมด้วยแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงว่าใครโดนผู้ชายกดขี่ข่มเหงก็จะมาเขาก็จะรับให้การช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ด้วยครับเมื่อสามีเธอเนี่ยถูกลอบสังหารตั้ง3ครั้งเนี่ยคือรอบแรกก็โดนรอบยิงใช่ไหมครับแล้วก็มีโดนรอบยิงนอกบ้านด้วยโดนรอบยิงในบ้านด้วยรวมไปถึงวางยาพิษด้วยเนี่ยนะครับในบ้านเนี่ยหลังจากที่โดนวางยาพิษในบ้านเนี่ยเธอก็เริ่มแบบฉันจะกลายเป็นคนทำกับข้าวเองแล้วเพื่อพิทักษ์สามีไม่ให้ใครเข้าเลยไม่ให้ใครเข้ามาในครัวเลยก็หุงข้าวซาวข้าวอะไรทำเองหมดเลยแต่ถ้าจะทำข้าวปุ๊บปิดครัวหมดเลยไม่ให้ใครเข้ายกเว้นลูกสาวแล้วก็รับภรรยาของนายทหารข้าราชการที่สามีเองไว้ใจมา3คนมาผัดเวรกันทำอาหารให้กินแต่ละมื้อครับแล้วก็ด้วยการที่เธอต้องทำอาหารเองทุกมื้อเนี่ยทำให้เธอจะต้องติดตามสามีไปทุกที่เลยก็เข้าไปในทำเนียบไปในสภาไปในออฟฟิศหรือว่าเมื่อสามีต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการต่างจังหวัดเธอก็ต้องเดินทางติดตามสามีไปด้วยก็เลยเริ่มรู้จักเป็นเหมือนแบบมีโรงครัวเคลื่อนที่ติดไปด้วยกับขบวนเดินทางของสามีไปมีอย่างเช่นบางครั้งก็มีกินข้าวกันมีการเลี้ยงอาหารใช้ผู้น้อยในบ้านของเธออะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันหรือว่าบรรดานักการเมืองเข้ามาเขาก็ถามว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นยังไงท่านหญิงละเอียดก็บอกว่าแหมดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะดิฉันจะไปรู้เรื่องของผู้ชายเรื่องของการเมืองได้อย่างไรล่ะคะอะไรอย่างนี้ตอนที่จอมพลป.ตกเป็นอาชญากรสงครามเนี่ยเขาก็อยู่ในคุกอะไรไปใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยความที่บทบาทของท่านหญิงละเอียดเนี่ยต้องทำอาหารให้อยู่แล้วเนี่ยเธอก็เป็นคนทำอาหารไปส่งสามีคือในการจ้างทนายความจ้างอะไรเนี่ยเธอก็ต้องขายของเก่าไปเช่าบ้านที่มันใกล้กับเรือนจำเพื่อส่งอาหารง่ายขึ้นด้วยมันก็มีความยากลำบากในตอนนั้นรวมไปถึงเมื่อเธอเนี่ยไปขอปรีดีพนมยงค์เลยในตอนนั้นว่าขอเป็นคนที่เข้าไปหาสามีได้ถึงตัวในกองขังเลยปรีดีพนมยงค์ก็ยอมเธอก็เลยเข้าไปให้อาหารให้กับทำกับข้าวเอาไปให้ไปส่งอาหารให้รวมไปถึงพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือปรึกษาจอมพลป.ถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องจะสู้คดีความยังไงก็เลยทำให้เธอสามารถเป็นคนเชื่อมระหว่างจอมพลป.กับทนายความได้อะไรเหล่านี้ไปแล้วก็มันมีซีนเด็ดก็คือว่าทุกครั้งที่มาเจอสามีที่ในกรงขังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนกลับบ้านเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเธอก็จะกราบเท้าสามีซึ่งมันมีถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าฟังดูมันก็แบบว่าปิดตาทิปไตยมากๆเลยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของคือผู้หญิงสมัยใหม่อย่างละเอียดที่บนสงครามมากราบเท้าสามีก็ดูแบบตะขิดตะขวงใจถ้าคนแบบเอาหน้ามองใช่ไหมครับแต่มันก็สร้างให้คนเห็นถึงแบบมันมีซีนดราม่าได้ที่ทำให้คนเห็นอกเห็นใจมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ไปผมก็คิดว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีเหมือนกันในการเคลื่อนไหวบางอย่างเพื่อให้สำเร็จรู้เรื่องเป้าหมายบางประการได้แล้วมันก็มีคนนำเสนอสิ่งเหล่านี้นักเขียนนักอะไรเขาก็พูดเรื่องของซีนนี้เยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยิ่งเป็นเรื่องการเมืองที่ต้องดีลต้องเจรจากันลับๆบ้างอย่างเช่นบางกรณี เช่นการรัฐประหารค่ะในบางครั้งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างที่มันชัดเจนมากๆคือรัฐประหาร 2490 เนี่ยก็มีบรรดาข้าราชการทหารเนี่ยคณะรัฐประหารนี่แหละมาดีลกับจอมพลป.ว่าขอให้ร่วมคณะจอมพลป.เองเนี่ยหลังจากสงครามโลกที่2แล้วเธอก็มีท่าทีที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับการเมืองเท่าไหร่แสดงท่าทีเช่นนั้นนะครับก็บอกปัดไปอิดออดไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับจนกระทั่งคณะรัฐประหารเนี่ยเริ่มหงุดหงิดใจละท่านผู้หญิงละเอียดก็เลยเหมือนแบบมาล้างแขนไว้แล้วก็คุยว่าพอรัฐประหารปุ๊บเนี่ยจอมพลป.หายตัวไปไหนก็ไม่รู้หนีนั่งเรือไปกับภรรยาบรรดาคณะรัฐประหารเนี่ยก็ต้องตามไปว่าให้ช่วยมารับรองหน่อยให้ช่วยมาอยู่เคียงข้างหน่อยเพื่อได้เสริมกำลัง reinforce ไปใช่ไหมครับก็ตอนแรกจอมพลป.ก็อิดอ้อนไม่อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้หญิงละเอียดนั่งอยู่ข้างๆด้วยก็เลยบอกสามีว่าไปเถอะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเกิดรัฐประหารดูไม่ชอบธรรมขึ้นมาแล้วมันตีกันเองเนี่ยคนพวกนั้นเนี่ยก็เป็นลูกน้องเธอลูกศิษย์เธอทั้งนั้นเลยอะไรเหล่านี้ไปจอมพลป.ก็เหมือนแบบว่าเมียเคาะแล้วก็เลยแบบไปก็เลยนำไปสู่การรัฐประหาร 2490 นะครับให้ละเอียดกลายเป็นว่าเหมือนเป็นใช้ความเป็นหญิงบทบาทของเธอเนี่ยในการสร้างความละมุนละม่อมความดูแบบอ่อนโยนลงมาให้กับจอมพลป.พิบูลสงครามด้วยรวมไปถึงเธอก็สถาปนาอำนาจผู้หญิงที่ดูแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีคนชอบเมาส์นินทาว่าเหมือนแบบจอมพลป.กลัวเมียว่าในหนังสือพิมพ์เหล่านี้เนี่ยก็มักจะมีภาพท่านหญิงละเอียดเสมอบางครั้งถ่ายรูปออกมาก็นักข่าวรุมแหนสัมภาษณ์ละเอียดเลยจอมพลป.นั่งอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหรือว่าจอมพลป.จุดบุหรี่ให้ท่านหญิงละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีภาพที่ดูว่าเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นผู้หญิงแบบก้าวหน้ามากๆด้วยความที่ไม่ชินว่าไม่เคยเห็นผู้หญิงมีบทบาทอำนาจสูงขนาดนี้ในพื้นที่ทางการเมืองมาก่อนเนี่ยแสดงว่าในช่วงสมัยนั้นเนี่ยเขามองท่านหญิงละเอียดว่ามีอิทธิพลอำนาจสูงมากๆเลยนะครับสฤษดิ์ธนรัตน์รัฐประหารในปี 2500 ใช่ไหมครับโอเคการเลือกตั้ง 2500 ก่อนรัฐประหารเนี่ยมันมีความสกปรกมากๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็พอมีการรัฐประหารปุ๊บเนี่ยสฤษดิ์เองเนี่ยก็ต้องการ recognition ระดับหนึ่งก็เลยไปอิงกับอำนาจราชสำนักกลุ่มราชสำนักเองเนี่ยที่เริ่มพัฒนาบทบาทอำนาจของตัวเองตั้งแต่ 2495 เป็นต้นมาเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 กับควีนสิริกิติ์กับมาไทยถาวรเนี่ยนะครับก็พยายามจะรื้อฟื้นบทบาทราชสำนักมากขึ้นแล้วพอหมดอำนาจของจอมพลป.สฤษดิ์ขึ้นมารัฐประหารขึ้นมามีอำนาจแทนเนี่ยเขาก็ไปสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มราชสำนักขึ้นมานะครับมีการรื้อฟื้นขนบธรรมเนียมประเพณีราชสำนักมากขึ้นมีการที่จะไปสลายความทรงจำและมรดกของราษฎรเพื่อมาเป็นวัฒนธรรมของชนชั้นเจ้ามากขึ้นอาจจะไม่ใช่ของชนชั้นเจ้าหรอกอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ไปสัมพันธ์กับราชสำนักมากขึ้นอย่างเช่นวันแม่แห่งชาติตอนแรกเนี่ยวันแม่แห่งชาติเป็นวันเดียวกับวันเกิดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ผู้หญิงได้เรียนรู้สุขอนามัยพดุงครรภ์การเลี้ยงลูกเลี้ยงทารกที่ถูกสุขลักษณะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เลยเป็นวันสาธารณสุขไปมีจัดงานวันแม่ขึ้นมาเพื่อให้คนได้เรียนรู้แจกตำราประชาสัมพันธ์ความรู้ต่างๆพศ 2490 ในปี 2493 ท่านผู้หญิงละเอียดก็เป็นแม่งานจัดงานแทนกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นแม่งานเลยเป็นกำหนดดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่แต่งเพลงแต่งกลอนจัดงานเป็นงานใหญ่โตทั่วประเทศใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นวันสงกรานต์พอดีในช่วง 2490 เพราะว่าประชาชนต้องกลับไปหาครอบครัวมันหยุดยาวคนต้องกลับบ้านอยู่แล้วก็ไปกราบแม่ซะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันมีสภาวะที่เป็นวันแม่แห่งชาติมีสภาวะที่มันเข้าถึงกับประชาชนมากกว่าจนกระทั่งหลัง 2500 แล้วเนี่ยในปี 2519 เนี่ยก็เอาวันแม่เปลี่ยนมาเป็นวันที่ 12 สิงหาเป็นวันเกิดของบุคคลใดบุคคลเดียวที่ตัดขาดความหมายของแม่แห่งชาติกับประชาชนไปแล้วนี้ไปด้วยเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันอนุรักษ์นิยมมากขึ้นในหลังปี 2500 เนี่ยคนก็ด่าคาสวาว่าเป็นภัยร้ายเป็นปีศาจนู่นนี่นั่น
บรรดาภรรยาคัสซอนเองเนี่ยเป็นคนที่พยายามจะแก้ต่างให้สามีพยายามอธิบายข้อเท็จจริงอธิบายเรื่องเล่าแล้วก็บอกเล่าว่าอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะที่คุณพูดมามันผิดอย่างเงี้ยมันก็มีอย่างเช่นท่านหญิงละเอียดพิบูลสงครามเองเธอก็เป็นคนเขียนหนังสือเขียนบทความด้วยใช่ไหมครับก็โต้ตอบกับชายนันท์สมุทรวานิชอะไรไปก็มีด้วยในเรื่องของราษฎรที่ถูกพูดถึงกันมากๆเลยก็คือเรื่องความขัดแย้งระหว่างจอมพลปพิบูลสงครามกับปรีดีพนมยงค์ใช่ไหมครับท่านหญิงละเอียดเองเนี่ยก็เป็นคนบอกเองว่าหลังสงครามโลกที่2นะสามีฉันเนี่ยก็บอกว่าคนที่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือปรีดีพนมยงค์แล้วสามีเธอเนี่ยก็อยากจะคืนดีอยากอะไรด้วยก็มีใช่ไหมครับแล้วก็ท่านผู้หญิงปุณสุขเองเนี่ยเธอก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยจอมพลปก็เคยส่งจดหมายมาหาสามีเหมือนกันนะเขียนว่า please อโหสิกรรมอะไรอย่างนี้ด้วยก็เป็นการพูดถึงสายสัมพันธ์ระหว่างราษฎรโดยจากปากของภรรยาด้วยนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องของการที่ไปประสาทอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ทีนี้พอมันแบบเรื่องจบบริษัทคณะราษฎรไปเนี่ยเวลาคณะราษฎรเขาเขียนบันทึกของเขาอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยพูดถึงภรรยาถูกไหมคะไม่ค่อยพูดถึงแปลกมากมันก็มีไม่กี่คนที่พูดถึงแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการบันทึกประวัติศาสตร์ที่ผู้ชายเขียนว่าเรามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับที่ทันทีที่ผู้ชายเป็นคนบันทึกเนี่ยมักจะบันทึกเรื่องของความสำเร็จของตัวเองพื้นที่นอกบ้านบทบาททางการเมืองทางสังคมอะไรไปแล้วก็ผู้หญิงเองเนี่ยถ้าผู้หญิงบันทึกเนี่ยก็จะบันทึกเรื่องของตัวเองสามีและลูกผัวอะไรก็ว่าไปเพราะว่าหลายคนอยู่ภายแต่ในบ้านพออยู่บ้านแล้วมันก็ไม่ได้มีข้อมูลทรัพยากรวัตถุดิบอะไรให้มันเขียนมากนะนอกจากเรื่องลูกผัวเลี้ยงหมูดูหมาอะไรไปใช่ไหมครับมันก็เรื่องราวมันก็เลยน้อยเรื่องของเธอมักจะไปอิงกับสามีมากกว่าที่จะมีชีวิตพลิกผันทางการเมืองทางสังคมสถานะทางสังคมไปตามบทบาททางการเมืองของสามีอะไรอย่างเงี้ยก็จบกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของภรรยานักปฏิวัติหรือคุณละเอียดพิบูลสงครามนะคะรอบหน้ารายการ Local Talk and Tale จะไปคุยกับเจ้าของหนังสือเล่มไหนจะเล่าจะคุยกับเรื่องอะไรนะคะฝากติดตามรายการกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำหวานรายการ Local Talk and Tale ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ